โอเคครับทุกคนอันนี้ก็คือโพรงไม้ครับนี่จะมีรอยเนี่ยครับผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นรอยตัวนิ่มหรือว่ารอยอ่าอะไรนะแลนนะอยู่ข้างบนครับผมมองไม่เห็นนะไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าครับลึกหรือเปล่าไม่รู้